วัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวที่ฟังแล้วอาจจะตกใจนิดนึงนะฮะคือเราจะมาคุยกันถึงความย้อนแย้งระดับชาติเลยประเทศเราเนี่ยขึ้นชื่อว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้และภูมิปัญญาสมุนไพรใช่ไหมครับแต่เชื่อไหมว่าตอนนี้เรากำลังเจอวิกฤตที่พืชพื้นถิ่นหลายตัวมันหายากซะจนเราต้องไปพึ่งพาการนำเข้าจากเพื่อนบ้านแล้วครับลองถามตัวเองดูนะครับคุณเชื่อไหมว่าวัตถุดิบจากพืชบางอย่างที่เราเคยใช้กันเกลือนเลยนะหาได้ง่ายๆตามหัวไร่ปลายนาหรือป่าชุมชนหลังบ้านเนี่ยวันนี้มันกลายเป็นแรร์ไอเทมที่โรงงานผลิตยาต้องแย่งกันซื้อหรือหนักไปกว่านั้นคือต้องสั่งอิมพอร์ตเข้ามาแทนเนี่ยแหละครับปริศนาสำคัญว่าทำไมประเทศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสุดๆอย่างบ้านเราถึงเดินมาถึงจุดที่ต้องเป็นผู้นำเข้าวัตถุดิบสมุนไพรพื้นฐานไปซะได้ภาพมันตัดกันชัดเจนมากครับลองนึกภาพอดีตนะฮะป่าเราสมบูรณ์มากพืชพื้นบ้านมีเต็มไปหมดผูกพันกับวิถีชีวิตแบบสุดๆเด็ดมาต้มเป็นยาสามัญประจำบ้านได้เลยแต่ตัดภาพมาปัจจุบันภาพพวกนั้นมันกำลังค่อยๆจางหายไปครับป่าที่เป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตธรรมชาติก็ลดลงคนปลูกก็น้อยลงต้นทุนไปเดินเก็บเกี่ยวก็แพงลิ่วตลาดก็เอาแน่นอนไม่ได้ผลก็คือวัตถุดิบไทยโตไม่ทันอุตสาหกรรมสุขภาพที่ขยายตัวขึ้นทุกวันครับเอาล่ะครับเรามาดูกันดีกว่ากับ6พืชสมุนไพรไทยที่จู่ๆก็กลายเป็นของหายากไปซะอย่างนั้นย้ำก่อนนะครับว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องต้นไม้หายแต่เรากำลังพูดถึงภูมิปัญญาที่กำลังสูญหายตัวแรกเลยครับสมอไทยตัวนี้คือเสาหลักของตำรายาไทยเลยนะฮะถึงขั้นได้ฉายาว่าราชาแห่งยาเป็นแกนหลักในตำรับยาตรีผลาที่ดังๆนั่นแหละครับแต่ปัญหาคือถึงเราจะเจอสมอไทยได้ตามป่าเบญจพรรณทั่วไปแต่พอมีการถางป่าขยายพื้นที่เกษตรจำนวนมันก็วูบลงฮะแถมถ้าจะปลูกเองก็เหนื่อยเลยเพราะเมล็ดหนึ่งกว่าจะงอกปลาก็ไป 45-60 วันเกษตรกรรายย่อยก็เลยสายหัวไม่ค่อยอยากปลูกกันเป็นพืชเศรษฐกิจครับแล้วมีตัวเลขสถิติหนึ่งที่น่าตกใจมากครับคือ 90% ฟังไม่ผิดครับงานวิจัยบอกเลยว่าสมอสดที่เราเหนื่อยเก็บกันมาเนี่ยพอเอามาล้างเอามาอบแห้งน้ำหนักมันหายไปกับน้ำและดินทรายถึง 90% แปลว่าเราต้องลงแรงเก็บสมอสดเป็นภูเขาเพื่อให้ได้สมอแห้งแค่หยิบมือเดียวฮะต้นทุนค่าแรงตรงนี้แหละที่บีบให้ผู้ผลิตต้องหันไปหาของนำเข้าที่ต้องทุนถูกกว่าแทนหมายถึงตัวที่2คู่หูของเขาเลยครับสมอผีเพกตัวนี้ก็อยู่ในตำรับตรีผลาเหมือนกันแต่ข้อจำกัดของเขาโหดกว่าคือเขาเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ที่อยู่ในป่าลึกแล้วโตช้ามากไม่ใช่พืชผักสวนครัวที่หว่านเมล็ดเดือนนี้แล้วเดือนหน้าเก็บขายได้นะฮะเพราะฉะนั้นพอป่าธรรมชาติหดตัวลงแหล่งวัตถุดิบของสมอผีเพกก็หายวับตามไปด้วยเลยครับทีนี้พอเราต้องพึ่งพาการเก็บจากป่าธรรมชาติปุ๊บปัญหาก็ตามมาเป็นพรวนเลยครับเพราะเราคุมอะไรไม่ได้เลยคุณภาพก็แกว่งบางทีเจอพวกกิ่งก้านใบหรือเมล็ดปนเปื้อนมาถึง 36% โรงงานยาที่เขาต้องรักษามาตรฐาน GMP เขาแบกรับความเสี่ยงตรงนี้ไม่ไหวหรอกครับสุดท้ายทางออกก็คือต้องไปพึ่งพาวัตถุดิบที่คัดเกรดทำความสะอาดมาแล้วจากเพื่อนบ้านอย่างพม่าหรือกัมพูชาแทนครับขยับมาที่ตัวที่3ครับไพรโอ้โหตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นความตลกร้ายของวงการสมุนไพรไทยมากๆเพราะเอาจริงๆไพรเนี่ยปลูกง่ายๆเราคุ้นเคยกันสุดๆทั้งน้ำมันนวดยาหม่องลูกประคบแต่ชีวิตจริงห่วงโซ่ต้นน้ำบ้านเรากลับมีปัญหาครับเกษตรกรเจอโรคไพรเน่าบ้างจัดการไม่ได้บ้างกลายเป็นว่าผลผลิตในประเทศไม่พอแถมคุณภาพยังไม่นิ่งพอจะป้อนอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ได้เลยลองดูข้อมูลตรงนี้นะฮะเป็นรายงานโอกาสทางการค้าแค่ในปี 2564 ปีเดียวไทยเรามีการสั่งนำเข้าไพรแห้งจากพม่าสูงถึง 25,646 กิโลกรัมคิดดูสิครับพืชที่ปลูกง่ายแสนง่ายแท้ๆแต่เรากลับต้องอิมพอร์ตเป็นหมื่นกิโลนี่คือหลักฐานชัดเลยว่าระบบจัดการวัตถุดิบของเรามีรอยรั่วขนาดใหญ่เลยครับมาถึงตัวที่4ครับกระวานไทยหรือกระวานจันทร์ย้อนไปสมัยก่อนนี่คือเครื่องเทศระดับของดีเมืองจันทร์และตราดเลยนะครับเติบโตได้ดีมากๆในป่าดิบชื้นแต่ตอนนี้รายงานบอกเลยว่าปริมาณคนปลูกลดลงแบบน่าใจหายสาเหตุหลักๆคือมันเก็บเกี่ยวลำบากครับแล้วราคาวัตถุดิบสดก็ตกต่ำเกษตรกรคำนวณแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยฟรีก็เลยทิ้งสวนกระวานไปปลูกพืชเศรษฐกิจตัวอื่นกันหมดครับตัวที่5อบเชยไทยครับถ้าดูจากลักษณะใบอบเชยพันธุ์ต่างๆจากงานวิจัยของกรมวิชาการเกษตรเราจะเห็นความหลากหลายทางพันธุกรรมที่ซ่อนอยู่เยอะมากอบเชยมีเปลือกที่หอมและอยู่ในตำรับยาไทยมาแต่โบราณบ้านเรามีสายพันธุ์พื้นถิ่นเกิดต่างป่าเขาเยอะนะครับ
แต่ปัญหาคือเราแทบจะไม่มีการทำแปลงปลูกอบเชยเชิงพาณิชย์กันแบบจริงๆจังๆเลยเราเอาแต่เดินเข้าป่าไปลอกเปลือกมันมาใช้ ซึ่งถ้ายังทำแบบนี้ต่อไปอบเชยไทยเสี่ยงสูญพันธุ์ได้เลยนะครับและที่น่าเจ็บใจสุดๆคือปริมาณการนำเข้านี่แหละครับสถิติปี 2551 เราระบุว่าต้อง import อบเชยกว่า 1,300,000 กิโลกรัมเม็ดเงินหลาย10 ล้านบาทไหลออกไปให้อินโดนีเซียกับเวียดนามลองนึกภาพตามสิฮะเราสูญเสียโอกาสทางเศรษฐกิจไปมหาศาลขนาดไหนทั้งที่ดินและอากาศบ้านเราก็สามารถปลูกได้แท้ๆและตัวสุดท้ายตัวที่ 6 ในลิสต์วันนี้คือชะเอมไทยครับตัวนี้เป็นสมุนไพรที่มีเนื้อไม้และรากรสหวานภูมิปัญญาไทยเอาไว้แก้ไอขับเสมหะแต่รู้ไหมครับว่าตอนนี้ชะเอมไทยกลายเป็นแรร์ไอเทมระดับที่เสี่ยงสูญพันธุ์ไปแล้วฮะจนต้องถูกบรรจุเข้าไปอยู่ในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อเร่งหาทางฟื้นฟูด่วนๆเลยและทำไมมันถึงเสี่ยงสูญพันธุ์สาเหตุมันมาจากวิธีการเอามาใช้ครับเพราะส่วนที่เป็นยาคือเนื้อไม้กับเปลือกทีนี้พอเราไปลอกเปลือกหรือตัดไม้มันมาใช้ ต้นที่โตช้าๆอยู่แล้วมันก็ยืนต้นตายสิครับด้วยเหตุนี้ตลาดสมุนไพรก็เลยต้องบ่ายหน้าไปพึ่งการนำเข้าชะเอมไทยจากป่าลึกในกัมพูชากับลาวแทนหรือถ้าง่ายกว่านั้นก็เลี้ยวไปใช้ชะเอมเทศที่เป็นของ import แทนไปเลยฮะพอเห็นภาพพืชทั้ง 6 ชนิดนี้แล้วเรามาเจาะลึกกันต่อดีกว่าครับว่าปัญหาที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่มันไม่ใช่แค่เรื่องของป่าที่ลดลงหรอกครับแต่พอกางข้อมูลเศรษฐศาสตร์เทียบกันดูแบบแฟร์ๆเราจะเห็นความจริงที่ชัดเจนมากวัตถุดิบในบ้านเราส่วนใหญ่มาจากชาวบ้านรายย่อยต้นทุนจัดการและค่าแรงสูงขาดเทคโนโลยีช่วยคุณภาพก็เลยไม่ค่อยนิ่งแต่พอไปดูของนำเข้าจากกลุ่มประเทศ CLMV ค่าแรงเขาถูกกว่าป่าเขายังแน่นแถมเขามีการคัดแยกทำความสะอาดเบื้องต้นมาให้พร้อมสับถ้าคุณเป็นโรงงานอุตสาหกรรมการนำเข้ามันตอบโจทย์กว่าเห็นใช่ไหมฮะขอขวดของระบบบ้านเรามันอยู่ตรงนี้ครับพืชพื้นถิ่นหลายตัวมันโตช้าใช้เวลาเป็นปีๆบางตัวต้องการพื้นที่ปลูกเฉพาะเจาะจงสุดๆแถมกลไกตลาดยังเบอร์ไม่มีใครกล้าการันตีราคาให้เกษตรกรล่วงหน้าและที่เจ็บปวดสุดคือเราขาดเทคโนโลยีการเก็บรักษาและการแปรรูปเบื้องต้นครับนี่แหละฮะถ้าใครเห็นกระแสแล้วแห่ปลูกตามโดยไม่ศึกษาตลาดให้ดีโอกาสขาดทุนย่อยยับมีสูงมากเลยนะครับแล้วเราจะแก้เกมยังไงรายงานวิจัยเขามีทางออกให้ครับเราต้องฟื้นฟูระบบกันใหม่เริ่มตั้งแต่สร้างฐานข้อมูลพืชสมุนไพรระดับชาติปลดล็อกข้อกฎหมายภาครัฐต้องอัดฉีดเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวให้ชาวบ้านและที่สำคัญเราต้อง move on จากการเดินเข้าป่าไปเก็บของป่ามาเป็นการทำฟาร์มแบบมาตรฐานให้ได้ครับและสุดท้ายเลิกขายแค่วัตถุดิบราคาถูกแต่ต้องอัปเกรดไปทำสารสกัดมาตรฐานที่มีมูลค่าสูงระดับโลกแทนครับเข้าสู่ช่วงท้ายกันครับเรามาคุยกันถึงเรื่องของทุนทางชีวภาพที่เราต้องทวงคืนให้กลับมาการฟื้นคืนชีพให้พืชพวกนี้มันไม่ใช่แค่การดิ้นรนหาของมาขายนะฮะแต่มันคือความมั่นคงของประเทศเลยการดึงพืชทั้ง6ชนิดนี้กลับเข้าสู่ระบบการเพาะปลูกมีข้อดีมหาศาลครับมันสามารถพัฒนาเป็นพืชเศรษฐกิจเฉพาะทางมูลค่าสูงได้เป็นการต่อลมหายใจให้ภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพและถ้าบริหารจัดการตลาดได้ดีชุมชนเกษตรกรก็จะมีรายได้แบบยั่งยืนชัวร์ๆครับจากข้อมูลทั้งหมดที่ผมคลี่ให้ดูในวันนี้ในมุมของผมฮะเรื่องนี้น่าเสียดายมากเพราะจริงๆแล้วประเทศเราไม่ได้ขาดแคลนต้นไม้หรอกครับแต่เรากำลังขาดระบบครับระบบที่เอื้ออำนวยและสร้างแรงจูงใจให้คนรู้สึกอยากปลูกอยากดูแลและอยากปกป้องวัตถุดิบพื้นบ้านของเราเอาไว้จริงๆกลไกตลาดที่ขาดการสนับสนุนนี่แหละฮะที่ค่อยๆบ่อนทำลายความตั้งใจของคนปลูกไปทีละน้อยพืชสมุนไพรพวกนี้ไม่ใช่ยาวิเศษที่ปลูกปุ๊บแล้วพรุ่งนี้รวยปรับหรอกนะครับแต่ถ้ามองระยะยาวมันคือทุนทางชีวภาพคือความมั่นคงทางยาของประเทศถ้าเราไม่ยอมรักษาไว้ตั้งแต่วันนี้ในวันนี้เราอาจจะแค่ต้องจ่ายเงินซื้อวัตถุดิบแห้งๆจากเพื่อนบ้านแต่เชื่อผมนะครับวันข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะต้องซื้อความรู้และภูมิปัญญาของตัวเราเองกลับคืนมาในราคาที่แพงริบลิ่วเลยฮะพอมองย้อนกลับไปถึงสมุนไพรพื้นถิ่นที่กำลังค่อยๆเลือนหายไปจากธรรมชาติแบบนี้บางทีคำถามที่เราควรจะถามอาจจะไม่ใช่การถามหาว่าพืชพวกนี้มันหายไปไหนหรอกนะครับแต่อาจจะต้องเปลี่ยนมาถามตัวเองดังๆว่าที่ผ่านมาพวกเราเคยเห็นค่าของมันมากพอแล้วหรือยังแล้วทุกคนล่ะครับเคยสังเกตเห็นพืชพื้นบ้านหรือสมุนไพรตัวไหนในชุมชนที่เมื่อก่อนโอ้โหเดินไปทางไหนก็เจอแต่วันนี้แทบจะไม่เห็นแล้วบ้างไหมครับหรือคิดว่าพืชไทยชนิดไหนที่เราต้องรีบอนุรักษ์ด่วนๆก่อนจะสายเกินไปลองคอมเมนต์เล่าความทรงจำหรือประสบการณ์ให้ผมฟังกันหน่อยนะครับเพราะบางทีเรื่องราวจากความทรงจำของทุกคนเนี่ยอาจจะมีชีวิตชีวาและสำคัญยิ่งกว่าข้อมูลในตำราเสียอีกครับ
สำหรับการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ